ครับสำหรับเครื่องเล่นเกม Famicom 8 บิตนะครับเหลือสินค้าไม่เยอะแล้วนะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจทักทายในเพจได้นะครับพอดีมีลูกค้าสั่งของไว้ผมจะจัดส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะก็เลยมาเช็คเครื่องดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะลองเทสเล่นให้ดูตัวเครื่องนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งครับมีเกมอยู่ในเครื่องทั้งหมด500เกมนะครับโดยที่ไม่ต้องใส่ตลับนะเล่นได้เลย500เกมนะครับมีเกมทั่วๆไปนะคอนท่ามาริโอนะครับแล้วก็จะมีตลับแยกให้นะครับ132เกมนะตัวนี้มีตลับแยกเสริมให้อีกนะครับเดี๋ยวเราไปลองเทสเล่นกันเลยครับผมเอ็มนะครับวันนี้มาจัดของส่งลูกค้ากันครับหัวเชื้อน้ำหอมแล้วก็อุปกรณ์การทำน้ำหอมนะครับมีขวดสเปรย์ขวดพลาสติกขวดแก้วแล้วก็เป็นหัวเชื้อน้ำหอมนะถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อทางเพจได้เลยนะเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้ครับครับถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากผสมน้ำหอมใช้เองหรืออยากจะทำขายนะครับก็ลองติดต่อทางเพจร้านผมได้นะครับยินดีให้บริการให้คำแนะนำนะครับปรึกษาฟรีนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ